ช่วงเนี้ยใกล้สิ้นปีแล้วครับ ในฐานะที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ เราควรจะมาปรึกษานักบัญชีช่วงไหนดีครับ เพื่อให้ปิดงบได้ทันปีนี้ครับ ในการปิดงบเนาะ จริงๆ เจ้าของกิจการบางท่านเนี่ยคิดว่า เอ้ย มันมาปิดช่วงใกล้ๆ ก็ได้นะครับ แต่จริงๆ แล้วเนี่ย ช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดเลยก็คือควรจะต้องมาคุยกับนักบัญชีตั้งแต่เดือนตุลา พฤศจิกา หรือธันวา ก่อนธันวาได้ อันเนี้ยคือจะดีที่สุด เพราะว่าในบางเคสในการปิดงบเนี่ย มันจะมีประเด็นทั้งด้านบัญชีภาษี หรือว่าเขาอาจจะมีกำไรสูง หรือมีเงินกู้ เงินให้กู้ที่อาจจะต้องเคลียร์ก่อน แต่ว่าถ้าคุณมาคุยกับนักบัญชีอะหลังธันวา บางเคสมันแก้ไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่น พวกเงินการเบิก การเคลียร์เงินเนี่ย ทำให้ ณ 31 ธันวาเนี่ย ข้อมูลมันเพี้ยนอยู่ แล้วงบมันก็ต้องออกตามข้อมูล ณ 31 ธันวา เพราะว่าตัว Bank Statement อาจจะแก้ไขหรือทำอะไรกับมันไม่ได้แล้ว หรือว่าเรื่องของสต็อก เรื่องของยอดคงเหลือ ณ 31 ธันวาเนี่ย ถ้าได้คุยกับนักบัญชีก่อน เขาจะแจ้งว่าคุณควรจะต้องมีวิธีในการจัดการยังไงก่อนที่คุณจะข้ามไปอีกปีหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ย หากคุณมาหานักบัญชีใกล้เกินไป แล้วกลับไปย้อน ณ 31 ธันวาทีหลังเนี่ย บางครั้งบางเคสแก้ไขไม่ได้ บางเคสแก้ไขได้ยาก และสิ่งที่ดีที่สุดคืออยากให้มาคุยตั้งแต่เนิ่นๆ เลย ก็คือ ณ วันนี้เป็นต้นไปจนถึงก่อนเดือนธันวาเนี่ย จะดีที่สุดเลยในการทำให้การปิดงบของท่านเนี่ยลดความเสี่ยง แล้วก็ปิดงบได้เร็ว แล้วก็สมูทที่สุดนะครับ